เกริ่นก่อนครับว่าการจะเดินเข้าไปถึงน้ำตกกรุงชิงเนี่ยเป็นระยะทางที่ไกลมากเลยครับผมจึงเดินไปประมาณครึ่งทางก่อนครับจึงมีการเริ่มถ่ายทำครับระหว่างทางเนี่ยก็เจอทากดูดเลือดครับก็น่ากลัวอยู่ครับเพราะว่ามีน้องๆนะครับที่มีการเดินป่าด้วยกันเนี่ยก็มีคนโดนไปแล้วนะครับผมก็เลยต้องมีการระมัดระวังมากขึ้นครับไปชมกันเลยครับสวัสดีครับเดินทางมาไกลเลยนะครับเจอทากแล้วนะครับโอ้โหนี่หนึ่งตัวนี่ตัวนึงนะครับนี่ครับมันไส้เดือนอ่ะไม่ใช่ตัวหนาๆแล้วมันกินไปแล้วไม่ใช่ไต่ขึ้นมาแล้วหรอเดินไปเลย เคยมีเพื่อนโดนกัดตรงนี้อยู่นานโอ้โหนี่คือผู้ร่วมเดินทางตรงไหนพี่รู้สึกไงบ้างครับเดินมากี่ลี้แล้วครับอ๋อกินลี้เลยนะถอนหายใจแรงๆค่ะกี่ลีมีเพลงด้วยครับสวัสดีครับรู้สึกยังไงบ้างครับผมเหนื่อยมากเลยค่ะสู่การเดินทางไกลโพ้นนะครับผมไม่รอดแล้วครับใกล้ถึงแล้วนะครับ3 กิโลกว่าแล้วใช่ไหมครับพี่ไม่เหนื่อยเลยค่ะโซนหลังๆนี่จะเป็นกลุ่มมิวสิกนะครับแบตหมดไม่หมดเลย ไม่หมดครับ 100% ครับใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยโอ้มวนที่6 ปี 6มาแต่ล้างไปครับยิงกันเลยนี่มันรถทางลงเหวนรกหรือเปล่า3835จำได้เลยอ่ะเกตก็คือท่านเล่นน้ำตรงนี้เล่นไงวะไม่อยากเล่นก็ไม่รู้จะเล่นไงปะไม่ต้องห้ามค่ะไม่ต้องห้ามก็ได้ไหมถ้าเล่นได้จริงก็สุดท้ายค่ะนี่อย่างนี้เลยโดนหนูนะฉันก็ลงไปเลยอย่าช้าอยู่ อยากเห็นชมแล้วไม่ตอนขึ้นมานี่ดินู่นทางโน้นอีกแล้วเนี่ยคุณพระใครเดินแสวงบุญแล้วเนี่ยนี่เป็นคนสร้างดิจริงจะมีสมาชิกที่อยู่หัวแถวนะครับอยู่ด้านล่างแล้วนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะไกลมากเลยนะครับดูจากนิ้วชี้ของพี่เขานะครับนู้นเลยค่ะเสื้อส้มๆนะครับอันนี้โซนด้านบนครับค่อนข้างที่จะไม่ย่อท้อนะครับข้างบนนี่ก็มีผู้ถ่ายทำอยู่ครับผมท่านหนึ่งครับดูทางด้วยนะคะ และเราก็ถึงแล้วนะครับเรียกว่าน้ำตกกรุงชิงนั่นเองครับเดินทางมานี่เกือบ4 กิโลครับกว่าจะถึงครับมีทางลาดชันทางโอ้โหแบบสุดๆเลยครับนี่คือบรรยากาศนะครับคนเยอะมากครับนี่คือสมาชิกอาศัยตลาดนะครับ ก็มาจบไปแล้วเยอะแยะมากมายเลยนะครับโอ้โหมาถึงนะพี่เขาก็ต้องมีการถ่ายภาพกันก่อนครับ
ดูบรรยากาศครับน้ำตกครับร้อนมากนะครับโอ้โหถามว่าผมเล่นไหมผมไม่เล่นนะครับมีกางเกงตัวเดียวไม่มีกางเกงเปลี่ยนครับนี่ครับโอ้โหเหล่าสมาชิกก็ไม่ย่อท้อนะครับ เดินทางกันมาสำเร็จเลย แค่นี้พอดีไปกระเป๋าเพื่อตัวจะถูกหน่อยไปช่วยอีกสองจับลูก พี่อุ้ยไม่ไปเล่นน้ำเหรอครับ